วัสดีครับวันนี้ที่โปรไดฟ์เราอยู่กับรถ BMW X5 G05 นะครับคันนี้อัปเกรดชุดเบรกคาร์บอนเซรามิกนะครับโดยข้างหน้านี่ใช้เป็นปั๊มของ Akebono ขนาดจาน 440 มิลข้างหลังเป็นจาน 410 มิลนะครับซึ่งตัวนี้นะครับตัวจานนี่จะเป็นของยี่ห้อ PERF ซึ่งเป็นบริษัทที่ตอนนี้กำลังเน้นเรื่องผลิตภัณฑ์น้ำหนักเบานะครับอย่างเช่นล้อแมกนีเซียมและก็ตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นจานคาร์บอนเซรามิกนะครับและอนาคตก็จะมีฝากระโปรงไดคาร์บอนหรือชุดแต่งไดคาร์บอนเข้ามาด้วยนะครับโดยคันนี้ลูกค้าสามารถเข้ามาเทสต์ไดรฟ์ได้นะครับเป็นรถเดโมของเราเองที่ร้านมาลองประสิทธิภาพดูว่าชุดเบรกคันนี้ประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างนะครับโดย Caliper ก็ยังสามารถคัสตอมสีและโลโก้ต่างๆได้ด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจติดต่อทีมงานตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ